สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดแพทณปภาเปิดใจปมเบนซ์ประกาศซื้อปืนยิงตัวกลัวรุธเคลียร์สามีเผยโพสต์ส่งสัญญาณฟิลขาดนางเอกสาวรับกลัวหลังเบนซ์เรซซิ่งโพสต์เฟซบุ๊กประกาศหาปืนจะมาระเบิดสมองตัวเองเครียดหลังภรรยาให้สัมภาษณ์ปมข่าวถูกหาว่าไปเที่ยวกลางคืนกับแฟนล่าสุดแพทณปภาเปิดใจในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าสามีน่าจะเครียดจากข่าวกรณีคนไม่หวังดีส่งข้อมูลมาเรื่องแฟนเก่าโดยยืนยันว่าไม่เคยคิดทิ้งพี่เบนซ์เตรียมจะไปคุยกับพี่เบนซ์คิดว่าเขาเครียดเขาเสพข่าวมากป่วยไม่สบายด้วยเรื่องจิตใจเขาเลยค่อนข้างกดดันแพทบอกตลอดว่าแพทรอได้ส่วนเรื่องการไปคุยกับสามีแพทยอมรับว่ากลัวขอไม่พาลูกไปตอนเคลียร์อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เบนซ์เคยมีความเครียดและอยากฆ่าตัวตายมาแล้วผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าเบนซ์เพิ่งจะแชร์ความทรงจำใน Facebook เมื่อ2 ปีก่อนขณะขี่เล่นรถกับเพื่อนๆในข้อความอดีตว่าผมขี่รถมาตลอดทั้งชีวิตผมผ่านอะไรมากกว่าที่คุณคิดไม่ว่าจะขี่เที่ยวขี่แข่งเพราะทุกครั้งที่ได้ขี่มันคือความสุขพร้อมบอกว่าทุกวันนี้ได้แต่คิดบางทีก็อยากจะออกไปขี่รถกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ้างแต่เดี๋ยวแม่งก็มีปัญหาดราม่าตามมาอีกกูละเบื่อชีวิตหนอชีวิตขายทิ้งแม่งให้หมดเลยดีมั้งงานเงินไม่ต้องทำกันละกูพิมพ์เองก่อนจะโพสต์ประกาศซื้อปืนระเบิดสมองตัวเองดังกล่าวขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ